เจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะคลิปนี้จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะเป็นเสื้อคลุมเนาะปกย้วยข้างหนึ่งด้านหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นคอแหลมแบบตามหน้าปกเลยนะคะเป็นเสื้อเข้ารูปนะคะเสื้อทรงนี้แบบนี้ไม่จำเป็นต้องทำเป็นเสื้อเข้ารูปเสมอไปนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ตัวใหญ่เราไม่ต้องไปทำเข้ารูปก็ได้นะเราทำตัดเป็นเสื้อตัวปล่อยทำเป็นเสื้อคลุมแบบธรรมดาก็ได้นะคะแต่ตัวนี้เป็นของลูกค้าต้องการทำเป็นเสื้อเข้ารูปนะคะก็จะเลยมาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูคือการทำปกย้วยในส่วนของปกนะเดี๋ยวก็จะพาทำเพื่อนๆทำตามเลยนะสร้างแพทเทิร์นถ้าอยากได้เป็นเสื้อเข้ารูปเพื่อนๆก็สร้างแพทเทิร์นเสื้อเข้ารูปขึ้นมาเลยนะคะมีเกล็ดไหลนะมีเกล็ดไหลมีเกล็ดทรงแต่ในส่วนของเสื้อเข้ารูปเพื่อนๆไปดูที่ EP 192นะคะวิธีสร้างเสื้อเข้ารูปพอดีตัวนะคะสร้างแพทเทิร์นเสื้อตัวหลวมอยู่ที่ EP 178นะคะให้ไปไล่ดูเลยนะคะในการบวกเสื้อคลุมนะคะให้บวกเยอะหน่อยบวกตามสัดส่วนของเราหน้าอกก็บวกไปที่8เซน10เซน12เซนนะคะในส่วนของเอวก็5เซน6เซนนะคะในส่วนของสะโพกบวก5-6เซนนะคะตามสัดส่วนของบุคคลท่านนั้นๆนะคะในการบวกเสื้อนะคะในการบวกตัวหลวมนะก็ไปต่อนะเป็นเสื้อคลุมเพราะว่าตัวในที่เราบวกเยอะเพราะว่าเราต้องการจะใส่ตัวในด้วยนะคะคือมันแบบในหน้าปกเลยตัวนี้เป็นเสื้อเข้ารูปปิดเกล็ดตรงนี้สร้างเสร็จเผื่อรังกระดุมด้วยนะคะในการยื่นรังกระดุมตรงจุดนี้2เซนครึ่งเผื่อขึ้นมาเลยนะคะ2เซนครึ่งตัวนี้เป็นเส้นกลางนะคะเสื้อยาวหน่อยนะทรงเสื้อจะยาวนิดนึงนี่ค่ะกำหนดความยาวเสื้อตามที่เราต้องการตัวนี้เป็นยาวก็จะทำยาวเลยเส้นสะโพกล่างลงมาประมาณ 3-4 เซนนะคะจะยาวนิดนึงขีดเส้นไว้ก่อนนะคะขีดเส้นตัดไว้ก่อนกำหนดความยาวเสื้อตามที่เราต้องการเป็นเส้นตรงเส้นนี้นะคะเป็นเส้นตรงเส้นนี้คือความยาวเสื้อเดี๋ยวค่อยว่ากันจะปิดเกล็ดก่อนนะคะในส่วนของเสื้อเข้ารูปตัวนี้เป็นเสื้อคลุมก้อยจะไม่ปิดตรงรักแร้ของปกติเราจะปิดเกล็ดตรงนี้ถูกต้องไหมจะไม่ปิดนะคะเพราะว่าเป็นเสื้อคลุมนะคะจะปล่อยไว้แบบนี้เลยนะคะจะไม่ปิดจะปิดเฉพาะเกล็ดไหล่แต่ตัวเสื้อคอแหลมตรงนี้จะปิดคอประมาณ1เซนนะคะประมาณ1เซนขีดหาเส้นยอดอกเลยนะคะในส่วนของคอที่เราจะปิดนะ1เซนนะคะจุดนี้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่สร้างแบบเสื้อตัวปล่อยไม่ต้องการมีเกล็ดเราจะต้องปิดคอคือการปิดคอเสื้อตรงนี้คือปิดมาหาเส้นบ่านะคะเพราะว่าเราไม่มีคัดเส้นนะคะถ้าเราปิดมาหาเส้นยอดอกกระดาษจะย่นอาจจะไม่เรียบนะคะเทคนิคการปิดก็คือก้อยเคยบอกไปแล้วเนาะการเก็บคอเสื้อตัวปล่อยนะคะขีดหาเส้นบ่านะคะเดี๋ยวก็ขออนุญาตตัดตรงนี้ออกไปก่อนเนาะขีดหาเส้นบ่าเลยค่ะเราต้องการให้คอตรงด้านหน้ากระชับนิดนึงนะคะเพราะว่าคอเขาค่อนข้างลึกนี่ค่ะขีดเรียวหาเส้นบ่าตัวนี้ก็ไม่ขีดก็จะไม่ขีดให้ดูนะแต่ว่าแนะแนวนะคะคือการสำหรับเสื้อตัวปล่อยนะเขาไม่มีเกล็ดตรงนี้เนาะไม่มีเกล็ดทรงอยู่แล้วเราขีดหาเส้นบ่านะคะเก็บคออยู่ที่1เซนอันนี้ก็ไปต่อนะจะปิดเกล็ดไหล่แล้วค่อยวาดคอนะคะปิดก่อนเลยขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะก็จะแยกตรงจุดนี้นะคะจะแยกตรงจุดของเกล็ดตรงชายก่อนแยกเปิดออกไปก่อนนะคะเราจะได้วาดคอได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะนี่ค่ะตัดแยกเขาออกไปก่อนขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะนี่เลยนี่ค่ะอันนี้ในส่วนของเสื้อเข้ารูปนะคะเสื้อคลุมเข้ารูปนี่ค่ะปิดเกล็ดแล้วเรียบร้อยสังเกตได้จากตรงกระดุมของเสื้อตรงจุดนี้เป็นเส้นเอวถูกต้องไหมคะตรงจุดนี้เป็นเส้นเอวกระดุมก็จะอยู่ประมาณเอวประมาณนี้นี่ค่ะ
คือเขาจะเจาะรางกระดุมอยู่ที่เม็ดหนึ่งเรายื่นรางกระดุมเผื่อรางกระดุมนี่คือ2เซนครึ่งจากจุดนี้มา2เซนครึ่งตรงนี้คือเส้นเอวเราจะต้องการให้กระดุมอยู่ตรงเอวพอดีเราก็กะแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะนี่คือรางกระดุมเม็ดเดียวเม็ดแรกของเรานะคะกะเลยวัดจากริมเข้าไป1เซนครึ่งนะคะ1เซนครึ่งความกว้างของรางกระดุมนะคะขึ้นอยู่กับเม็ดกระดุมของเราที่ต้องการให้เขาใหญ่กี่มากน้อยมันขึ้นอยู่กับเราตัวนี้ก็จะใช้อยู่ที่กระดุมใหญ่อยู่ที่1นิ้วนะคะก็คือ2เซนครึ่งตรงนี้ที่เราจะเจาะรังกระดุมผ้านะคะนี่ค่ะอันนี้คือสัญลักษณ์ของรังกระดุมนะพอเรามาร์กตรงจุดนี้ไว้เสร็จแล้วเรียบร้อยทีนี้เราจะมาวาดคอในส่วนของคอแหลมนะคะขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะในส่วนของคอตรงนี้เป็นเส้นกลางนะคะกรอบคอตรงกรอบคอตรงนี้วัดจากเส้นคอมาออกมา1เซนครึ่งนะคะคอกว้าง1เซนครึ่งนะคะจากจุดนี้วัดออกมา1เซนครึ่งจุดเอาไว้1เซนครึ่งทีนี้ขออนุญาตหมุนนะเดี๋ยวจะวาดให้เพื่อนๆดูให้ชัดๆจะวาดในส่วนของคอแหลมด้านซ้ายก่อนนะคะในส่วนของคอแหลมของด้านซ้ายก่อนรังกระดุมที่เราร่างขึ้นมาตอนแรกนะคะคือจุดนี้ทีนี้คอในส่วนของความลึกของคอจะต้องอยู่ประมาณนี้เพราะว่ารังกระดุมเขาอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมคะนี่ค่ะความแหลมของคอจะต้องอยู่บริเวณประมาณนี้คอเขาจะเป็นคอแหลมไม่โค้งเราก็ใช้ไม้บรรทัดตรงนะคะก็มองว่าไม่สวยตรงไปไม่สวยใช้ไม้บรรทัดโค้งดีกว่านะคะนี่ค่ะเอาส่วนที่เขาโค้งน้อยหน่อยนะคะแต่ถ้าเราใช้ตรงนี้ก็โค้งเยอะนะในส่วนนี้โค้งเยอะเราก็ใช้ส่วนที่เขาโค้งน้อยหน่อยนะคะให้แบบนี้นะให้มาจดตรงนี้เลยตรงส่วนที่เขาโค้งน้อยหน่อยคือส่วนด้านซ้ายนะคอด้านซ้ายนะแต่ถ้าเราใช้ไม้บรรทัดตรงตรงนี้มันทู่ไปนี่ค่ะคือส่วนต่างของความโค้งเว้าของไม้บรรทัดฉะนั้นก็จะใช้ไม้บรรทัดโค้งส่วนที่โค้งน้อยหน่อยนะอันนี้แล้วแต่เรานะคะแล้วแต่เรานี่ค่ะอันนี้คือคอแหลมของด้านซ้ายนะคะคือเส้นนี้นะนี่เลยขีดเข้มๆนี่ค่ะอันนี้เราได้แล้วพอเราขีดคอตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะนำด้านหลังเสื้อทุกตัวนะคะเวลาเราสร้างเสร็จอย่าลืมปรับไหล่นะคะไหล่หลังจะต้องสูงกว่าไหล่หน้า1เซนนะคะอย่าลืมนะคะในส่วนของคอด้านหลังนะคะอันนี้ก็ใช้เสื้อที่ชิ้นหลังที่มีอยู่แล้วเนาะคอในส่วนของด้านหลังด้านหน้ากว้างออกไปเท่าไหร่1เซนครึ่งด้านหลังก็ต้อง1เซนครึ่งเช่นกันจุดเอาไว้นะคะตรงจุดนี้คอกว้าง1เซนครึ่งในส่วนของคอด้านหลังที่เราจะโค้งขีดลงไปนะคะคอด้านหลังลึก1เซนนะคะประมาณนี้แล้วเราโค้งเลยโค้งคอให้สวยนะคะเพราะว่าเป็นเสื้อคลุมนะนี่ค่ะเขาจะกว้างกี่เซนก็เรื่องของเขาเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปกนะโค้งให้สวยให้ได้รูปทรงลักษณะนี้เลยนะคะมันแล้วแต่เรานะตรงนี้ค่ะพอเสร็จโค้งคอเสร็จสังเกตว่าไหล่เราบาลานซ์กันไหมนี่ค่ะตรงจุดนี้นะคะขีดเส้นแต่งเส้นลักแร้ให้สวยเลยนะคะตรงจุดนี้นะนี่ค่ะนี่ค่ะแต่งเส้นลักแร้ให้สวยงามนะตรงนี้ก็ไม่ได้ตัดออกไปก็เลยแลดูเหมือนเข้าเหลือเยอะนะนี่ค่ะตรงส่วนของคัดเส้นนะคะของชิ้นหลังเราก็คัดจากเส้นบ่าเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิมสำหรับเสื้อเข้ารูปนะใช้ไม้บรรทัดโค้งตวัดขีดตวัดแบบนี้นะคะนี่ค่ะให้เขากินนิดหน่อยนะคะประมาณนี้นะแล้วเราก็ตัดออกไปเป็นเส้นคัดเส้นนะในส่วนของชิ้นหลังนะอันนี้ก็ไปต่อนะชิ้นหลังได้แล้วเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะในการโค้งคอนะคะชิ้นหน้าเหมือนเดิมนะคะเวลาเราจะคัดเส้นเนี่ยจากเส้นบ่าใช้ไม้บรรทัดโค้งตวัดนะคะนี่ค่ะตรงจุดนี้ให้เป็นเส้นตรงก้อยไม่ถนัดขออนุญาตนะคะก้อยขออนุญาตนะก้อยไม่ถนัดนี่ค่ะนี่ค่ะโค้งให้สวยตรงนี้ให้เขาเป็นจุดเส้นตรงนะคะนี่เลยตรงนี้ก็จะโค้งนะคะโค้งตรงจุดยอดอกของเรานี่ค่ะเดี๋ยวเราค่อยตัดออกไปนะตัวนี้ก็ยังไม่ตัดนะ
ในส่วนของคอด้านซ้ายเราเสร็จแล้วนะคะทีนี้เราจะมาทำในส่วนของปกย้วยคอย้วยของเขาเราจะทำยังไงคอใช้เส้นเดียวกันคอตรงเส้นดินสอตรงจุดนี้นะตรงจุดนี้ก็ขีดสีแดงเนาะอันนี้คือด้านซ้ายได้เลยนะนี่คือด้านซ้ายนี่ค่ะอันนี้คือด้านซ้ายนะคะตรงนี้พอทำเสร็จเราเช็คในส่วนของชายเสื้อนะคะเดี๋ยวก็จะพาทำตรงจุดกำหนดของความยาวเสื้อเราทำไว้แล้วนะคะตั้งแต่แรกเนาะตรงนี้นี่ค่ะแล้วก็ปิดคร่าวๆก่อนนะนี่ค่ะปิดในส่วนของเกล็ดคร่าวๆก่อนตรงนี้ก็จะเสริมกระดาษออกมานะคะเพราะว่าจะให้เขาเป็นเสื้อคลุมแต่ถ้าเราปิดเข้ามาชิดเลยอย่างเงี้ยมันจะแลดูหุบๆนะคะจะแลดูหุบๆอันนี้เราแต่งได้นะคะเราแต่งได้ไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรที่ว่าแบบว่าตรงเป๊ะตรงกลางหน้านะคะเขาจะแยกตรงชายของเขาอะจะโค้งนะตรงจุดนี้อันนี้เส้นกลางเขาจะเริ่มโค้งมาจากไม้ตรงเส้นรังกระดุมของเราเลยนะตรงจุดนี้นี่ค่ะเราก็ใช้กะเลยตรงนี้คือเส้นเวลาเราจะติดกระดุมมันจะผ่านกันตรงนี้ใช้ไม้บรรทัดโค้งคือตรงนี้มันไม่มีองศาบอกนะคะเราใช้ดุลพินิจของเรานะคะนี่ค่ะการโค้งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรานะคะนี่ค่ะเราก็โค้งเลยหาความยาวเสื้อของเราตรงจุดนี้เราอยากได้ให้โค้งถึงตรงไหนเนี่ยใช้ดุลพินิจของเรานะคะในส่วนของฉายเสื้อตรงจุดนี้นะคะเราใช้เป็นเส้นตรงก็ได้ไม่จำเป็นต้องตัดขึ้นนะนี่ค่ะอันนี้ในการวาดชายนะคะเขาก็จะเกยกันอยู่ประมาณนี้นี่ค่ะนี่คือเส้นกลางของแพทเทิร์นนะของตัวเสื้อของเรานะโค้งให้เสร็จอันนี้เสร็จเรียบร้อยในการทำชายนะคะปรับแต่งชายให้สวยนะอันนี้ก็จะตัดเป็นเส้นตรงไปก่อนทีนี้เสื้อตัวนี้เป็นคัดเส้นไอ้ส่วนที่เราเสริมกระดาษตรงนี้มันจะแยกตรงไปตรงนี้เราก็จะแบ่งครึ่งในส่วนของที่เราเสริมกระดาษตรงนี้เราก็จะแบ่งครึ่งตรงนี้ตรงจุดของเส้นแรกเนาะที่เราตัดแบ่งตรงนี้เราก็แบ่งครึ่งแล้วก็ตัดเป็นเส้นตรงขึ้นไปหาเลยประมาณเซนหนึ่งอะข้างเซนหนึ่งรวมข้างหนึ่งก็จะประมาณครึ่งเซนนะคะประมาณนี้เราต้องการให้เสื้อเขาสวยหน่อยนะนี่ประมาณนี้นี่ค่ะนิดหน่อยนะคะไม่เยอะเราก็จะตีเส้นแบบนี้ก็ตัดออกไปเลยชายเราวาดเสร็จแล้วนะต่อมาเราจะมาทำในส่วนของระบายย้วยนะคะด้านซ้ายเสร็จแล้วเรียบร้อยเวลาเราไปตัดผ้านะคะเราก็ตัดด้านซ้ายคือคอส่วนที่แหลมนะคือเส้นนี้เลยแต่ต้องตัดตรงนี้ออกไปก่อนนะถ้าเป็นคัดเส้นนะฮะตัดออกไปก่อนอันนี้ก็พูดถึงว่าเราจะตัดคอตรงนี้ในส่วนของคอแล้วก็เส้นนี้นะเส้นนี้ต่อมาจะมาทำย้วยนะคะตรงส่วนของที่เขาย้วยตกออกไปนะคะเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งต่อกระดาษนะคะนี่ค่ะต่อกระดาษยื่นออกมาเห็นตรงเส้นที่เราโค้งชายตรงนี้ไหมคะนี่ค่ะจะใช้เป็นเกรนตรงเนี้ยเส้นเดียวกันนี่ค่ะนำมาเลยนะคะประมาณนี้จะอยู่ประมาณนี้คือเส้นนี้เราใช้ไม้บรรทัดตีเส้นฉากนะคะในจุดนี้อันนี้คือเส้นคอใช้เส้นคอเดียวกันเริ่มจากจุดนี้นะคะ
จากเส้นข้างคอที่เราวัดออกไป1 เซนครึ่งเราจะทำตรงเสื้อของฝั่งขวาที่ให้เขาตกย้วยใช้ไม้บรรทัดตีเป็นเส้นฉากนะคะตีเป็นเส้นฉากนะคะแบบนี้เลยแบบนี้แล้วก็กะอันนี้คือใช้กะนะเราสังเกตว่าจากตรงปกเนี่ยตรงแหลมตรงนี้เขาแหลมกี่มากน้อยเขาแหลมรูปทรงไหนในปกเขาไม่ได้แหลมแบบนี้นะเขาจะแหลมเป็นมุมฉากฉะนั้นมุมฉากเราจะต้องตกตรงนี้เราก็ใช้กะดุลพินิจแล้วใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะตรงจุดนี้นี่ค่ะให้เขาตกประมาณนี้ตีหาเส้นนี้ไม่มีตัวเลขบอกนะคะว่าวัดจากจุดนี้มากี่นิ้วกี่เซนเราขีดร่างรูปทรงลักษณะนี้นะคะตรงจุดนี้นะคะแล้วเราก็ตัดออกไปอันนี้ในส่วนของส่วนที่ย้วยนะตรงนี้เขาจะเป็นโค้งนิดหน่อยสังเกตไหมคะตรงนี้ขวามือนี่ค่ะตรงนี้วัดจากเส้นคอเป็นมุมฉากนะอันนี้ก็อธิบายให้ฟังก่อนตีเป็นมุมฉากแล้วตรงจุดของเส้นที่เขาตกลงมาตรงเหลี่ยมตรงนี้เขาไม่ได้เป็นแหลมเขาไม่ได้แหลมแบบนี้นะนี่ค่ะเขาจะแหลมแบบมุมฉากตรงจุดนี้เขาจะแหลมมุมฉากนี่ค่ะฉะนั้นตรงนี้มันจะต้องตีองศาหาเส้นของรังกระดุมให้เข้าเป็นมุมฉากนะคะเราก็วางไม้บรรทัดโค้งนี่ค่ะหักแต่ถ้าเราตียาวออกมาเขาจะแหลมแบบนี้แต่ถ้าเราหักตวัดไม้บรรทัดเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นมุมฉากตรงนี้นะตรงนี้เราก็ตัดออกไปเลยนะคะอันนี้ได้แล้วนะได้แล้วนะคะตัดออกไปเลยตัดเรียวหาเส้นรังกระดุมเป็นเส้นเดียวกันของคอเสื้อของคอแหลมอีกด้านซ้ายนะคะนี่ค่ะอันนี้ในส่วนของคอตกย้วยนะคะนี่ค่ะแล้วเราอยากรู้ว่าเขาตกย้วยลงมารูปทรงลักษณะไหนเราก็พับกระดาษลงไปนะคะนี่ค่ะเราจะได้รูปทรงตกย้วยลักษณะนี้ต่อมาพอเราทำแบบนี้เสร็จนะคะพับกระดาษเสร็จตรงนี้เยอะไปไหมจากจุดนี้เขาย้วยเยอะไปไหมจากจุดนี้นะนี่ค่ะแล้วก็กางกระดาษออกมาตรงนี้เราแต่งได้นะคะจากครั้งแรกที่เราตีเป็นมุมฉากถูกต้องไหมคะตรงนี้เราตีมาเป็นมุมฉากตรงนี้เขาแบะออกไปเยอะเวลาเราพับปกเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะนี่ค่ะตรงนี้เขาแบะออกไปเยอะเห็นไหมเขาออกไปเยอะเกือบถึงรักแร้เนี่ยเราเก็บนะคะเราเก็บตรงนี้ค่อยๆทำขั้นแรกก็คือตัดเป็นมุมฉากก่อนแล้วเราค่อยหุบเข้าลงมาทีละหน่อยนะให้จดตรงเส้นคอเส้นเดิมตรงจุดนี้นะอันนี้คือเส้นคอขีดเข้าลงมาเราก็ตัดออกไปนะคะขีดเข้าลงมานี่ค่ะเวลาเราไปเย็บนะกับสาบหรือเย็บริมอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะอยู่ประมาณนี้อันนี้ได้แล้วนะคะอันนี้ได้แล้วตอนแรกเราตีเป็นมุมฉากก่อนนะคะเราตีเป็นมุมฉากก่อนแล้วเราค่อยเก็บเข้าลงมาทีละนิดทีละนิดนะคะตรงนี้มันไม่มีตัวเลขบอกมันไม่มีองศาตายตัวในการทำเสื้อนะคะพอเราไปเวลาเราจะไปตัดนะคะเพื่อนเวลาจะไปตัดผ้าชิ้นขวาอันนี้ทำเสร็จแล้วเนาะค่อยตัดคัดเส้นออกไปเลยนะเป็นเสื้อเข้ารูปเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันลูกค้าตัวเล็กนิดหน่อยกุก30อันนี้เป็นชิ้นนี่ค่ะเวลาเราจะไปตัดด้านขวานะคะคือฝั่งที่ย้วยนะแล้วก็ใช้แผ่นเต็มตรงนี้คือจุดนี้นะคะตัดเราจะใช้เย็บริมหรือกับสาบก็ได้ผ้าหนาก็แนะนำให้กับสาบการกับสาบนะให้ตัดแผ่นเต็มในส่วนของย้วยนะคะตัดเต็มเลยเราตัดตัวจริงแผ่นนี้เต็มเลยในส่วนของด้านขวามือนะคะเพื่อนๆขาขวามือนะเราก็เจาะรางแล้วก็ตัดเต็มตัดเสร็จตัวสาบเราก็ตัดเต็มแผ่นนี้เลยนะในส่วนของสาบนะด้านขวาที่เขาตกย้วยนะคะแล้วทีนี้พอเวลาเราจะตัดด้านซ้ายเราก็ตัดตรงนี้เราก็อย่าไปมองเราก็ใช้เส้นนี้เลยเส้นสีแดงคือแนวนี้เส้นสีแดงคือแนวนี้จริงๆแล้ว
เราร่างกระดาษขึ้นมาอีกแผ่นหนึ่งก็ได้นะแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้ร่างให้เพื่อนๆดูนะอันนี้บอกเพื่อนๆให้ทำแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องร่างก็ได้เราใช้กระดาษแผ่นเดียวแต่เวลาเราไปตัดผ้าเราก็แค่หงายผ้าขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งเวลาตัดข้างขวาแล้วก็ฟั่มผ้าลงนะอันนี้ไม่งงนะเวลาเราไปตัดสาบในส่วนของด้านซ้ายเราก็ตัดเต็มเหมือนกันนะคะเราก็ตัดเต็มเหมือนกันเพราะว่าเสื้อเขาคอลึกนะอันนี้ไม่งงนะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆขาวิธีทำถ้าเพื่อนๆจะตัดในส่วนของเสื้อคลุมที่ไม่ใช่เสื้อเข้ารูปเนาะเป็นเสื้อผ้าชีฟองเราจะทำปกย้วยทั้งสองฝั่งก็ได้เราเย็บริมก็ได้นะคะเราเย็บริมไม่ต้องกลับสาบก็ได้อันนี้ในตัวอย่างเขาก็กลับสาบเนาะเราเย็บริมนะเย็บริมเล็กๆถึงชายด้านหน้านะคะในส่วนของผ้าชีฟองบางๆในกรณีที่เราจะทำปกย้วยทั้งสองฝั่งเสร็จแล้วนะคะเพื่อนขาหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะคะก้อยแบ่งปันให้เพื่อนๆดูทุกวันตามหน้างานเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ